โอเคครับวันนี้ไปรีวิวกันต่อที่บ้านครับผมโอเคครับก็มารีวิวกันต่อที่บ้านครับวันนี้เนี่ยผมเล่นไปประมาณ10 ชั่วโมงครับแต่ว่าหลังจากจบเซสชันเนี่ยรีวิวบนรถไม่ไหวครับเหนื่อยก็มาต่อกันที่บ้านครับผมสำหรับเซสชันนี้นะครับพอผมไปถึงเนี่ยผมก็ไปดูโต๊ะ 2-5 ครับมันก็มีลิสต์อยู่ประมาณ 7-8 คนแล้ว5-10มันว่างพอดีครับก็เลยเข้าไปเล่นที่5-10ตอนแรกจะเห็นว่าผมแลกชิปมาเนี่ยเป็นสีเขียว3 แถวแต่ว่าพอไปถึงบนโต๊ะเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันมีซีทโอเพ่นผมก็เลยไปแลกชิปมาแต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ยมันมีคนมานั่งก่อนครับผมก็เลยไม่อยากที่จะถือชิปไปมาก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำหมดเดี๋ยวจะงงกันก็จะพูดถึงบรรยากาศบนโต๊ะวันนั้นมีอยู่ประมาณ2 โต๊ะครับโต๊ะที่ผมไปนั่งเนี่ยข้อดีก็คือว่าไม่ค่อยมีคนที่จะรู้จักผมแล้วก็เคยเล่นกับผมมาก่อนซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะรู้จักอย่างน้อยประมาณ 6-7 คนนะครับบนโต๊ะ 2-5 ส่วน 5-10 เนี่ยผมน่าจะรู้จักอยู่ประมาณ2 คนแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมไม่รู้จักเลยแต่ว่าคนบนโต๊ะเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้วครับเล่นกันมาตลอดอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อเสียเปรียบผมบายอินไป 1,500 ครับmaximum buy in เนี่ย 2,500 เหตุผลที่ผมเลือกที่จะ buy in 1,500 ก็เพราะว่าผมอยากจะเข้าไปดูบรรยากาศบนโต๊ะก่อนว่าเป็นยังไงแล้วถ้ามันโอเคหรือว่ามันควรที่จะ buy in เพิ่มผมก็จะ buy in เพิ่มเข้าไปครับก็มาเริ่มแฮนด์แรกกันเลยครับแฮนด์แรกครับ early position call มา early position เนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวบนโต๊ะที่อ่อนที่สุดครับผมอยู่ที่ middle position มี ace jack off สุดผมเบ็ดไปที่50ครับbutton call มา early position call มาด้วยครับเป็น3 คนไปที่ flop มาเป็น king 10 jack rainbow ครับearly position check ผมตัดสินใจเช็คตรงนี้ครับ button เบ็ดออกมา75 early position call ผมตัดสินใจ call ไปด้วยครับผมคิดว่าถ้า jack มาเนี่ยผมก็น่าจะดีอยู่ครับแล้วก็หวังว่ามันจะเป็น queen มาตรง turn ก็จะยิ่งดีครับ turn มาเป็น4ครับผมเช็คบัตเทิลเบดออกมา175ครับผมคิดว่าเขาน่าจะมีแฮนด์ที่ค่อนข้างดีครับอาจจะเป็น King Queen หรือว่า King 10อะไรประมาณนี้ครับผมearly position call มาครับผมตัดสินใจโฟลทิ้งไปครับ river มาเป็น7ครับเช็คbutton show King Queen ออกมาครับผมแฮนด์ต่อไปครับ middle position เบดออกมา30 middle position เป็น pro นะครับเคยเล่นด้วยกันตั้งแต่ 2-5button call ครับผมอยู่ที่ big blind มี ace 4 club ครับผม call ไปด้วยเป็น3 คนไปที่ flop ครับ flop มาเป็น ace 9 8 2 space ครับเช็คไปที่ middle position bet ออกมา50ครับ button call ผม call ไปด้วยครับ turn มาเป็น2 club ครับผมเช็คmiddle position bet ออกมา175ครับผม button fold ผมตัดสินใจ call ไว้ครับriver มาเป็น9 space ครับก็เป็นไพ่ที่ complete flush ครับผมตัดสินใจที่จะใช้ไพ่ใบนี้ bluff ครับผม bluff ออกไปที่325ครับmiddle position เขาก็แทงคิดแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็โฟลทิ้งไปครับผมไปกันต่อแฮนด์ต่อไปครับผมอยู่ที่ early position ครับมี king jack space ผมเบ็ดไปที่30ครับ middle position call มา middle position เนี่ยเป็นคนที่ loose ที่สุดบนโต๊ะครับเล่น loose ที่สุดละก่อนหน้านี้เนี่ยผมเห็นเขา bluff ด้วยไพ่ที่แย่ๆพวก6 5 10 5อะไรเงี้ยครับ flop มาเป็น king 5 7 2 หัวใจครับผมตัดสินใจที่จะเช็คแล้วก็ให้โอกาสเขาเบ็ดครับเขาเบ็ดออกมา40ครับผม call ครับ turn มาเป็น10ครับผมเช็คเขาเบ็ดออกมาที่110ครับตอนนี้เนี่ยผมเล่นแบบ bluff catcher อยู่ก็ต้องคอต่อไปครับผมก็ตัดสินใจคอไปอีกครับ river มาเป็น10หัวใจครับเป็น flush card เข้าผมเช็คครับเขาเบ็ดมาที่200ก็มันค่อนข้างจะยากครับตรงนี้คือผมเนี่ยเล่นแบบ buff cash ก็คือว่าให้โอกาสเขา bluff แล้วผมก็คอครับตอนนี้เนี่ย range ของผมก็คือผมน่าจะมีพวกคู่แจ็คหรือคู่ควีนซึ่งผมคิดว่าเขาก็รู้ว่าผ
ผมน่าจะมีอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วผมก็คิดว่าเขาอาจจะใช้ไพ่ river ที่มันเป็น flush card เข้าเนี่ยบลัฟออกมาอีกก็ได้ครับผมเลยตัดสินใจที่จะคอไปครับเขามี Ace King Diamond ครับผมโหก็คือเป็นท็อปของ range เขาเลยครับคือผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมเล่นวิธีอื่นไปเนี่ยผลลัพธ์มันอาจจะออกมาดีกว่านี้หรืออาจจะออกมาแย่กว่านี้ก็ได้ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมเสียมินิมัมหรือเปล่าพอร์ตนี้ครับแฮนด์ต่อไปครับ Early Position เบ็ดออกมา40ครับ Early Position เนี่ยเป็นคนเอเชียอายุค่อนข้างจะเยอะแล้วครับดูท่าทางเล่นไทยๆครับผม3เบ็ดไปที่110ด้วยคู่10ที่ไฮแจ็คครับ Big Blind คอมาเฉยๆครับแล้วก็ Early Position คอมาด้วยเป็น3คนไปที่ฟลัปครับฟลัปมาเป็น893 Rainbow ครับเช็คมาถึงผมเบ็ด160แล้วก็ทั้ง2คนโฟไปครับหลังจากพอร์ตนี้ครับก็มีผู้เล่นใหม่เข้ามาอีกประมาณ2คนครับคือพอ2คนนี้เข้ามาเนี่ยเขาทำให้เกมที่มันไทยๆอยู่ต้องบอกก่อนว่า5-10เนี่ยเขาเล่นกันค่อนข้างระมัดระวังเลยครับเกมจะช้ามากซึ่งผมคิดว่าบน5-10เนี่ยครับไอความเร็วที่จะสามารถทำเงินได้ในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมันค่อนข้างจะยากกว่า2-5เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นค่อนข้างระมัดระวังเลยครับแต่พอ2คนนี้เข้ามาเนี่ยเขาเปลี่ยนเกมจากเกมที่น่าเบื่อให้เป็นเกมที่บ้าไปเลยครับคนที่เข้ามาครับเล่นไปแค่ตา2ตาครับผมเขา straddle คือ5-10เนี่ย straddle ตรงไหนก็ได้แล้ว action เนี่ยจะไปเริ่มหลังจากคนที่ straddle ครับเขา straddle 100ที่ middle position ครับผมจะเล่าให้ฟังเป็นแค่เรื่องราวแล้วกันครับไม่มีแฮนด์มาโชว์เขา straddle ตรง middle position มีคน raise มา300 คอแล้วคนที่ straddle all in 2,500 ครับโฟแล้วก็มีคนหนึ่งคอแล้วก็คนที่ all in 2,500 เนี่ยเขาเสียพอเขาเสียปุ๊บควักออกมาอีก 2,500 ครับแล้วก็ straddle 100นึงอีกพอ straddle เสร็จมีคนเลสออกมา275โฟกลับมาถึงเขา all in 2,500 อีกครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคอแต่ว่าพอครั้งที่2ที่เขา all in 2,500 เนี่ยเขาชนะครับเขาลั่น2บอร์ดแล้วก็ชนะมาหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เล่นบ้าเลือดแล้วแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือเขาถามคนบนโต๊ะว่าอยากจะ straddle สักรอบหนึ่งหรือเปล่าเขาก็เริ่ม straddle ที่25ตอนนี้เกมก็เป็น5-10-25ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเล่นมาผมไม่เคยเล่นเกมใหญ่ขนาดนี้นะครับสแต็กผมเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 1,500 ครับผมบายอินเข้าไปทั้งหมดประมาณ 1,700 ละพอเริ่ม straddle ไปเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะกดดันครับผมไม่สามารถเล่นอย่างที่ผมต้องการได้ว่าเรื่องเงินเรื่องแบงก์โรเนี่ยเริ่มมามีอยู่ในความคิดของผมเพราะว่าเกมมันใหญ่คุณต้องพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะพนันแล้วก็พร้อมที่จะรีบายได้ตลอดผมก็นั่งเล่นไปประมาณ 2-3 ออร์บิทครับแล้วก็มีไปบลัฟเขาบลัฟแล้วก็ติดแล้วผมก็หยุดซึ่งผมรู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองอึดอัดครับเล่นได้ไม่ใช่อย่างที่ตัวเองต้องการแล้วก็รู้สึกว่าเกมนี้มันใหญ่ไปละซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบเกมอะไรที่มันแบบนี้มากเลยครับแอคชั่นเยอะๆแล้วก็มีเงินอยู่บนโต๊ะเยอะๆคือผมคิดว่าถ้าเราไม่สามารถเล่นได้ในระดับที่เราสามารถทำได้ดีที่สุดในตอนนั้นนะครับผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะเสียเปรียบถ้านั่งเล่นบนโต๊ะนี้ต่อไปครับก็เลยถอนตัวแล้วก็ไปเล่น 2-5 ต่อครับพอไปเล่น 2-5 เนี่ยโต๊ะที่ผมเล่นเนี่ยคนที่เล่นไม่เก่งเลยนะครับมีอยู่ประมาณ2คนซึ่งผมก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นเป้าหมายของผมได้ครับโอเคครับคราวนี้เรากลับมาที่โต๊ะ 2-5 นะครับผม Early Position ครับเบ็ดออกมาที่15ครับ Middle Position Call ผมอยู่ที่ High Jack ครับผมมี Ace กับ7 Space ผมตัดสินใจแค่ Call ไปเฉยๆ Button Call มาด้วยครับแล้วก็ Big Blind Call มาฟลัปมาเป็น16-3-2 Space ครับเช็คไปถึง Early Position เบ็ดออกมา50ครับ Middle Position Call ผมตัดสินใจที่จะ raise ครับเพราะว่าผมคิดว่าผมสามารถที่จะ control port ตรงนี้ตรง turn ได้ถ้าเกิดว่าผมถูก call มา Early Position Call มาครับแล้วก็ Middle Position Call มา turn มาเป็น Queen ครับเช็คจะเห็นว่าผมสามารถเซฟเงินตรงเทิร์นไปได้ถ้าเกิดว่าผมคอตรงฟลัปเฉยๆเนี่ยตรงเทิร์นถ้าเขาเบ็ดมาแพงๆเนี่ยผมอาจจะต้องโฟตรงนี้แต่ว่าพอผมเรสตรงฟลัปไปเนี่ยทำให้ผมสามารถเห็นริเวอร์ฟรีได้หรือว่าผมอาจจะเบ็ดหนักๆตรงเทิร์นได้ครับแต่ว่าผมตัดสินใจที่จะเช็คครับริเวอร์มาเป็นควีนหัวใจครับ
early position check แล้วก็ middle position bet ออกมา275ครับผมก็โฟทิ้งไป early position โฟทิ้งไปเหมือนกันครับเขาโชว์ king queen space มาครับโอ้โหเสียดายมากเลยถ้าเป็น space มาตรง river เนี่ยผมได้ทั้ง stack ของเขาแน่นอนครับผมแฮนด์ต่อไปครับผมอยู่ที่ high jack ครับผมเบ็ดไปที่20โดยคู่9ครับ cut off call มา button call มาครับทั้ง2คนเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ผมอยากจะเล่นด้วยเลยครับเป็น calling station ทั้ง2คนฟลัปมาเป็น Ace 92 Space เป็นฟลัปที่ผมหวังไว้เลยครับผมเบ็ดไปที่35ครับคอเทิร์นมาเป็นแจ็คคลับครับก็ complete straight แต่ว่าก็ต้องเป็น King Queen หรือว่าเป็น87หรือว่าเป็นควีน8แต่ว่าควีน8นี่ค่อนข้างจะยากนิดนึงผมตัดสินใจเบ็ดไปที่105ครับผมอยากจะให้พวก draw อะไรทั้งหลายโฟทิ้งไปแล้วก็ผมคิดว่าตรงเทิร์นเนี่ยยากที่จะมีคนโฟด้วยครับก็คอมาอีกครับผม river มาเป็น8หัวใจครับก็เป็นโฟคัสสเตรทอีกครับผมเช็คครับคนที่อยู่ตรงคัตออฟเขาบอกว่าเขามีสเตรทครับเขาโชว์8กับ7มาจริงๆแล้ว8ตรงริเวอร์เนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับผมไม่งั้นผมจะต้องเสียเงินเยอะกว่านี้ครับหลังจากแฮนด์นี้ครับผมน่าจะเสียนิดหน่อยหรือว่าเท่าทุนอยู่นะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลิกไปเพราะว่าเริ่มจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็สร้างโมเมนตัมไม่ได้เลยครับประมาณ 2-3 เซสชั่นหลังนี้ค่อนข้างจะทำกำไรได้ลำบากครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนรันกู๊ดกับทุกๆอย่างนะครับถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ